ยุคที่ 3 ยุคเอกชนตอกหมุดหมายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในช่วงพุทธศักราช 2504 ถึง 2511 รัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ในช่วงเวลานั้นคือรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรนับว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการเจริญเติบโตและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสูงมีการประกาศใช้แผนพัฒนาฉบับที่ 1 และ 2 ซึ่งเป็นการสนับสนุนการสร้างสาธารณูปโภคพัฒนาประเทศด้านเศรษฐกิจเน้นการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานได้แก่ การสร้างระบบชลประทานพลังงานถนนทางหลวงต่างๆทางรถไฟและคมนาคมอื่นๆรวมทั้งโครงการบริการต่างๆเพื่อรากฐานรองรับการเจริญเติบโตของประเทศทั้งด้านอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสและสนับสนุนการลงทุนจากต่างชาติเศรษฐกิจจึงขยายตัวอย่างรวดเร็วเป็นผลทำให้คนอพยพเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้นในอัตราถึงร้อยละ 0.7 ต่อปีเป็นผลทำให้เกิดปัญหาชุมชนแออัดเกิดแหล่งเสื่อมโทรมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเขตพระนครและธนบุรีอีกทั้งในยุคนี้ยังเกิดวิกฤตน้ำมันทำให้เงินเฟ้อค่าวัสดุก่อสร้างค่าเช่าบ้านสูงขึ้นซึ่งประชาชนส่วนมากไม่มีกำลังทรัพย์เพียงพอที่จะถือครองกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยรัฐบาลแก้ปัญหานี้ด้วยการสนับสนุนก่อสร้างบ้านในราคาถูกโดยการนำรูปแบบอาคารที่อยู่อาศัยแบบแฟลตเข้ามาใช้เนื่องจากเห็นว่าสามารถประหยัดเนื้อที่ในแนวราบช่วยลดต้นทุนด้านที่ดินรองรับผู้พักอาศัยได้มากมีโครงสร้างที่ทนทานและผู้อยู่อาศัยไม่สามารถต่อเติมแฟลตเป็นโครงสร้างอื่นจนกลายเป็นชุมชนแออัดได้อีกในพุทธศักราช 2506 จึงได้มีการสร้างอาคารสงเคราะห์แห่งแรกของประเทศไทยคือแฟลตดินแดงโดยมีจำนวนห้องพักถึง 5,000 ห้องและตามมาด้วยโครงการแฟลตห้วยขวางในเวลาต่อมาความเข้าใจทั่วๆไปของนักวางแผนหรือว่าผู้ออกแบบเนี่ยก็คือว่ามันเป็นวิถีชีวิตของคนในเมืองแล้วการใช้ที่ดินให้น้อยลงสำหรับที่จะรองรับที่อยู่อาศัยหนึ่งครอบครัวเรือนเนี่ยมันก็เป็นวิธีเดียวก็ได้มีการจัดสร้างแฟลตขึ้นมาจำนวนหนึ่งที่ดินแดงเป็นชุดแรกโดยสำนักงานอาคารสงเคราะห์แล้วก็ที่ห้วยขวางซึ่งเราคิดว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยที่การเดินทางขึ้นลง vertical เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าลิฟต์เนี่ยมันยังไม่สะดวกและแพงเพราะนั้นแฟลตที่ทำสมัยนู้นเนี่ยก็คือ walk up ซึ่ง maximum limit ของมันก็คือประมาณ5ชั้นแต่ว่าส่วนใหญ่ที่คลองจันทน์เนี่ยจะเป็น4ชั้นเท่ากับที่ดินแดงหรือเท่ากับที่ห้วยขวางแล้วก็ density ตกประมาณ 40-50 ครอบครัวต่อไร่เมื่อภาครัฐได้นำร่องและปูแนวทางเรื่องโครงการที่พักอาศัยขนาดใหญ่ในชุมชนอย่างประสบความสำเร็จภาคเอกชนก็เริ่มเล็งเห็นช่องทางและขยับเข้ามามีบทบาทในการดำเนินการพัฒนาที่อยู่อาศัยมากขึ้นโดยเริ่มลงทุนในธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรเต็มรูปแบบแห่งแรกในประเทศไทยคือโครงการหมู่บ้านมิตรภาพในปีพุทธศักราช 2509 เป็นบ้านเดี่ยวประมาณ 800 หลังโดยบริษัท Southeast Asia ก่อสร้างจำกัดและได้รับการสนับสนุนเงินกู้จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสำหรับประชาชนที่มีรายได้น้อยให้มีบ้านเป็นของตนเองสามารถยื่นขอกู้เพื่อนำไปเช่าซื้อบ้านในโครงการนี้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำมีระยะเวลาผ่อนชำระคืน 20 ปีซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากจากนั้นเอกชนอีกหลายรายก็เริ่มหันมาจับธุรกิจสร้างบ้านจัดสรรกันมากขึ้นและเริ่มเกิดรูปแบบที่อยู่อาศัยใหม่ๆเช่นทาวน์เฮาส์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองขีดความสามารถในการถือครองบ้านพักของผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ในสังคมกรุงเทพมหานครในช่วงนั้นเป็นอย่างมาก